ดีค่ะนางสาวประชามาสมานมาจากโรงเรียนนวมินทราชินุชิตเปิดกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการค่ะจะมาเดี่ยวกิจเด็ดยอกเอกการศึกษาชั้นค่ะ